ตอนนี้เราก็เทต่อหม้อจริงๆถ้าเป็นบ้านน็อกดาวน์เขาก็จะไม่ทำแต่อันนี้ก็ทำให้นะครับเป็นต่อหม้อที่ลึกลงไปในดินแล้วสำหรับต่อหม้อเนี่ยเราจะวางเสาก็มีเพจแล้วถึงเวลาเราจะยกเราก็ถอดน็อต4 ตัวแล้วก็ยกไปได้เลย นี่คืออย่างนี้คือต้องวางเป็นแนวแบบนี้ใช่ไหมคะใช่วางตามแนวอย่างนี้แผ่นแต่ว่ามันจะสุดแผ่นรอยต่อแผ่นจะอยู่ตรงนี้และอันกลางเนี่ยเราจะใช้2 นิ้วตัวนี้วางแล้วก็มาค้ำกับตัวนี้ข้างล่างเพราะว่าไม่ต้องการให้น้ำหนักมันเยอะเมื่อวานเราปิกอัพไปตรงกันบริเวณมันก็น้อยลงที่มันรับนี้มาถึงถ้าดามแบบนี้มันจะรับน้ำหนักได้มากขึ้นเป็นบริเวณกว้าง
ให้ดูก่อนเลย ค่ะ คุณแม่มาด้วยเหรอ จ้าพอดีมาจากทะเลกันก็เลยแวะเที่ยวทะเลมาเนี่ยสีสวยสีถูกใจมากเลยสีฟ้าเนี่ยสีฟ้านี่สวยไฟงามไหมไฟพัดลมทำไมไฟเราเอียงอย่างนี้ตัวนี้หรือว่าฐานมันเอียงวะห้องในน้ำเนี่ยมันกลางวันก็อยู่ได้อยู่เหมือนบ้านทั่วไปอะไรลูกแอร์เดี๋ยวพี่ติดช่างมันติดเลย